บนโซเชียลแชร์แนะนำวิธีการนำของเหลวออกจากหูด้วยวิธีต่างๆ เช่นแหย่นิ้วเข้าไปในหูแล้วขยับเพื่อทำให้เกิดสุญญากาศใช้เครื่องเป่าผมเป่าลมเข้าไปในหูชัวร์เหรอเรื่องนี้ที่จริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทจึงเดินทางไปสอบถามกับอาจารย์ประจำภาควิชาโสตศนาสิกวิทยาคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทร์วิโรธครับที่เขาแชร์แนะนำวิธีการนำของเหลวออกจากหูด้วยวิธีต่างๆนี่ใช้ได้จริงไหมครับมีทั้งจริงและไม่จริงนะคะเราควรจะพิจารณาเป็นข้อเพราะว่าในบางกรณีเนี่ยวิธีการเอาสารออกจากหูอาจจะเกิดอันตรายต่อช่องหูได้แย่นิ้วเข้าไปในหูแล้วขยับขึ้นในแนวบนจนกว่าจะเกิดสุญญากาศเพื่อให้สุญญากาศนั้นนำของเหลวออกมาจริงเหรอครับในกรณีนี้สามารถทำได้แต่เกิดภาวะอันตรายได้อย่างเช่นถ้าเกิดว่ามีการติดเชื้อบริเวณเล็บเราหรือว่าในช่องหูมีการอักเสบอยู่ก็จะทำให้เกิดอันตรายตามมาคือทำให้เกิดเป็นหนองแล้วก็มีอาการเจ็บปวดมากทางที่ดีเราใช้วิธีอื่นดีกว่าแล้ววิธีการเคลียร์หูนี่ใช้ได้จริงไหมครับถ้าของเหลวอยู่ที่หูชั้นนอกอันนี้ไม่จริงค่ะไม่สามารถที่จะเคลียร์น้ำหรือของเหลวที่อยู่หูชั้นนอกได้แต่ในกรณีที่หูอื้อเกิดจากเปลี่ยนชั้นบรรยากาศเกิดจากการเป็นหวัดอันนั้นเนี่ยสามารถที่จะเคลียร์โดยวิธีวาสวาได้แล้ววิธีการยืนกระต่ายขาเดียวเอียงศีรษะข้างที่มีของเหลวแล้วกระโดดขาเดียวให้ศีรษะขนานกับพื้นล่ะครับช่วยเอาของเหลวออกจากหูได้แต่ระวังอันตรายนะคะทำไมถึงต้องกระต่ายขาเดียวใช้2ขาก็ได้ค่ะแล้วการใช้น้ำส้มสายชูผสมกับไอโซโพรพิลแอลกอฮอล์หยอดหูลงไปพร้อมกับน้ำใช้ได้จริงไหมครับเรื่องนี้มีทั้งจริงและมีความอันตรายซ่อนอยู่เนื่องจากแอลกอฮอล์เองสามารถที่จะละลายตัวไขมันในหูได้แอลกอฮอล์ทำให้น้ำในหูระเหยได้แต่เมื่อผสมตัวแอลกอฮอล์กับน้ำส้มสายชูตัวนี้จะทำให้เกิดการระคายเคืองของตรงช่องหูไม่แนะนำให้ทำควรที่จะใช้วิธีอื่นหรือว่ามาพบแพทย์ดีกว่าเคี้ยวหมากฝรั่งอาหารหรือทำท่าเคี้ยวทั้งที่ไม่มีอะไรอยู่ในปากแล้วครับจริงค่ะเนื่องจากว่าท่อ Eustachian tube เนี่ยมีส่วนปลายหนึ่งที่มาเปิดในบริเวณขากรรไกรเราในช่องบริเวณเพดานอ่อนเมื่อเราเกิดอาการเคี้ยวหรือว่ามีการกลืนเกิดขึ้นก็จะทำให้ท่อขยับทำให้มีการปรับความดันอากาศอาการหูอื้อหายการนอนพักผ่อนโดยให้ศีรษะหนุนบนหมอนโดยนอนตะแคงข้างที่มีของเหลวค้างอยู่แล้วครับไม่สามารถใช้ได้ในทุกกรณีนะคะถ้าเกิดหูคนไข้ลักษณะตรงก็สามารถที่จะเอียงแล้วไหลออกมาตรงๆได้แต่ถ้าเกิดเป็นลักษณะที่หูมีการโค้งงอท่อในช่องหูเป็นลักษณะลูกตัว C อันนี้ก็อาจจะออกยากนิดนึงโดยปกติแล้วถ้าน้ำเข้าหูเราเอียงออกแล้วก็ขยับตัวกระโดดนิดนึงน้ำก็จะออกมาแล้วหรือถ้าปล่อยไว้เฉยๆภายในช่องหูก็จะมีเส้นเลือดซึ่งสามารถที่จะค่อยๆระบายแล้วก็ทำให้ของเหลวนั้นระเหยแล้วก็แห้งไปแล้วการใช้เครื่องเป่าผมเป่าลมเข้าหูโดยตั้งความแรงของลมให้ต่ำที่สุดและรักษาระยะห่างระวังอย่าเปิดไอร้อนจนทำให้หูแห้งล่ะครับถ้าน้ำเข้าไปในปริมาณเล็กน้อยหรือหูแฉะเล็กน้อยการเป่าลมออกก็จะช่วยให้หูแห้งง่ายขึ้นแต่ต้องระวังนิดนึงถ้าใช้เป็นลมร้อนก็อาจจะเกิดอันตรายต่อช่องหูได้ทางที่ดีไม่ควรใช้วิธีนี้นะคะเพราะว่าเป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่งแต่สรุปแล้วการนำของเหลวออกจากหูด้วยวิธีต่างๆที่เขาแชร์นี่เป็นยังไงครับมีทั้งส่วนจริงและส่วนที่ไม่จริงแนะนำว่าอย่าแชร์ต่อเลยเพราะว่าในบางกรณีวิธีการเอาสารออกจากหูอาจจะเกิดอันตรายการดูแลอวัยวะอย่างถูกต้องจะช่วยป้องกันโรคภัยที่อาจจะตามมานะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์จริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่หากยังไม่แน่ใจอย่าเพิ่งแชร์ให้ใครนะคะสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์